สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะจะมาเล่าประวัติของคุณน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์นะคะซึ่งเป็นผู้ชายที่หล่อแล้วก็รวยมากๆเลยนะคะล่าสุดก็เพิ่งมีข่าวสดๆร้อนๆเลยค่ะว่าได้ไปถอยรถหรูลัมโบกินีคันละ30 ล้านบาทมาครอบครองนะคะคุณน็อตนะคะเป็นสามีของคุณชมพู่อารยานะคะดาราชื่อดังค่ะแล้วก็มีลูกๆที่น่ารัก2คนคุณน็อตเนี่ยเป็นสามีที่แสนดีนะคะแล้วก็เป็นคุณพ่อที่น่ารักมากๆเลยค่ะปัจจุบันนะคะคุณน็อตเนี่ยดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารบริษัทเลเซอร์การไฟฟ้าประเทศไทยนะคะมีมูลค่ากว่าหลายหมื่นล้านเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังมีบริษัทในเครืออีกหลายบริษัทค่ะคุณน็อตนะคะเป็นบุตรชายของคุณวินัยและคุณอุไรวรรณรังสีสิงห์พิพัฒน์นะคะปัจจุบันคุณพ่อคุณน็อตก็ได้ถึงแก่กรรมไปแล้วคุณน็อตมีพี่น้องทั้งหมด4คนโดยคุณน็อตเป็นคนที่3ค่ะพี่สาวคนโตก็คือคุณนภาวิไลรังสีสิงห์พิพัฒน์นะคะเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มบริษัทเลเซอร์นะคะและพี่สาวคนรองก็คือดร.รัตน์วิไลรังสีสิงห์พิพัฒน์เป็นกรรมการผู้จัดการนะคะกลุ่มบริษัทเลเซอร์เคยได้รับรางวัลสตรีนักบริหารดีเด่นสาขาสตรีนักบริหารเอกชนดีเด่นประจำปี 2555 ด้วยค่ะคนที่3นะคะก็คือคุณน็อตเองนะคะเป็นกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทเลเซอร์นะคะแล้วก็น้องชายของคุณน็อตก็คือคุณโน้ตนะคะคุณโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์นะคะเป็นกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทเลเซอร์นะคะในด้านคุณโน้ตเนี่ยก็มีข่าวกับดาราชื่อดังบ่อยๆนะคะเราก็คงเคยได้ยินชื่อกันนะคะด้านการศึกษาของคุณน็อตก็คือจบการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนเซนต์คาเบียนแล้วก็ไปเรียนต่อไฮสคูลนะคะที่แคนเดอร์เวลแกรมมาสคูลประเทศออสเตรเลียค่ะแล้วก็จบปริญญาตรีวิศวกรรมไฟฟ้าที่ RMIT University นะคะจากเมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะและจบปริญญาโทที่สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศาสตร์ศิลป์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเป็นคนที่เรียนเก่งมากนะคะแล้วก็ชอบในเรื่องของกีฬาฟุตบอลด้วยค่ะทีมโปรดของคุณน็อตก็คือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะในด้านของความรักของคุณน็อตเนี่ยก็ได้คบหาดูใจกับคุณชมพู่อารยาได้หลายปีเลยนะคะก่อนที่จะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์เมื่อวันที่6 พฤษภาคม 2558 ค่ะแล้วปัจจุบันก็มีลูกๆที่น่ารัก2คนนะคะก็คือน้องสายฟ้าและก็น้องพายุค่ะก็ถือว่าคุณน็อตนะคะเป็นผู้ชายที่หล่อรวยแล้วก็เป็นสามีที่แสนดีแล้วเป็นคุณพ่อที่น่ารักมากๆเลยจริงๆนะคะเป็นบุคคลที่น่าชื่นชมมากๆค่ะคุณน็อตวิสรุตนะคะ